วัสดีครับวันนี้ฝนตกนะบรรยากาศดีนะครับรอบเต่างอยนะครับรอบบ้านเช่านะครับบ้านเช่าการใช้บ้านเช่านะครับหลายมุมนะครับฝนตกนะครับที่เต่างอยแล้วเปิดหมวดเครื่องบินแล้วนะครับฟ้าร้องฟ้าน้ำก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ ค
กินน้ำเลยครับมองชัดๆจะเห็นลุงกินน้ำเลยนะครับแล้วป๊าป๊ามันอยู่ใกล้เรามากเลยถ้าเราเดินไปถึงมันจะอันนี้